งจะรู้กันอยู่แล้วว่ามนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่กินทั้งพืชและสัตว์และยิ่งสัตว์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเนื้ออะไรก็ดูเหมือนว่ามนุษย์ก็จะหาทำเอามากินได้ซะหมดไม่ว่าจะเป็นหมูวัวไก่หมาม้ากวางแกะแพะไปจนถึงอะไรแปลกๆอย่างเช่นจระเข้ตุ๊กแกงูบางชนิดก็ถึงขั้นโดนล่ามากินจนสูญพันธุ์ไปเลยอย่างนกโดโดกินมันซะทุกอย่างขนาดนี้แล้วพวกเราสงสัยกันไหมคะว่ามันมีเนื้ออะไรที่มนุษย์กินไม่ได้หรือเปล่าถ้าใครสงสัยเรื่องนี้เหมือนกันแล้วยังไม่มีคำตอบวันนี้เราไปหาคำตอบกันค่ะบนโลกเรานี้มีสิ่งมีชีวิตอยู่มากมายหลายชนิดและแต่ละชนิดก็มีประเภทการกินอาหารที่แตกต่างกันออกไปหรือแม้แต่มนุษย์เราที่เป็นสปีชีส์เดียวกันหมดนะตอนเนี้ยก็ยังกินอาหารไม่เหมือนกันเลยประเภทการกินที่เรามักจะคุ้นหูก็จะมีอยู่ 2-3 ประเภทนั่นก็คือ 1. Omnivore ก็คือสิ่งมีชีวิตที่กินทั้งพืชและสัตว์ก็คือสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้โดยกินทั้งพืชและสัตว์เลยหรือว่าถ้าต้องอยู่ในสภาพที่กินพืชอย่างเดียวหรือว่าเนื้อสัตว์อย่างเดียวในระยะเวลาสั้นๆก็สามารถมีชีวิตอยู่รอดได้เช่นกันคือกะว่าไม่อดตายนั่นแน่อยู่ไหนก็หากินไปได้เรื่อยก็ถือว่าเป็นการกินมังประเภทหนึ่งเหมือนกันนะคะก็คือกินมังให้หมดเลยโอ้ไม่น่าเล่นเลยนะมุกนี้ตัวอย่างสิ่งมีชีวิตจากประเภทนี้ก็มีทั้งหมีนกหมาแรคคูนจิ้งจอกและแมลงบางประเภทเป็นต้นค่ะลำดับที่ 2 herbivore หรือก็คือสัตว์กินพืชอันนี้ก็กินมังจริงๆนะไม่ได้ล้อเล่นแล้วนะคะก็คือสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ปรับร่างกายมาจนสามารถกินพืชเป็นอาหารหลักอย่างเดียวได้แล้วอย่างเช่นม้าแกะวัวควายแพะกวางเป็นต้นลำดับที่ 3 carnivore ก็คือสิ่งมีชีวิตที่กินเนื้อสัตว์เป็นอาหารเพียงอย่างเดียวเท่านั้นอย่างเช่นเสือสิงโตฉลามเป็นต้นค่ะนอกจากนี้ก็ยังมีอีกประเภทที่เพื่อนๆอาจจะไม่คุ้นหูกันนั่นก็คือ detritivore หรือว่า scavenger ก็คือสิ่งมีชีวิตที่กินซากพืชซากสัตว์ได้แก่ไส้เดือนดินปลวกและกิ้งกือเป็นต้นค่ะเรารีบผ่านสไลด์นี้กันไปก่อนดีกว่านะคะโอ้โหยิ่งดูยิ่งขนลุกเองเนี่ยเกริ่นมายังมีสาระขนาดนี้แล้วโอ้โหยังกับเรียนสปช.กันอยู่เลยเดี๋ยวนี้เขาไม่เรียกสปช.กันแล้วสินะใครเข้าใจนี่รู้รุ่นเลยนะคะถ้าน้องๆคนไหนงงก็คือสปช.นี่เป็นชื่อวิชาที่ย่อมาจากสร้างเสริมประสบการณ์ชีวิตก็คือพวกวิทยาศาสตร์กับสังคมควบในวิชาเดียวกันสมัยประถมนั่นแหละค่ะแต่ตอนนี้มันไม่มีแล้วเนาะมาต่อกันถ้างั้นมนุษย์ที่เป็นสัตว์ที่กินทั้งพืชและเนื้อสัตว์เป็นอาหารเนี่ยกินมังสวิรัติทุกอย่างแบบนี้แล้วมันมีเนื้ออะไรที่มนุษย์กินไม่ได้บ้างหรือเปล่าเราไปดูกันเลยค่ะลำดับที่ 1 เนื้อกระต่ายจริงๆเนื้อกระต่ายถามว่ากินได้ไหมก็กินได้นะคะแต่ว่าเนื้อกระต่ายเนี่ยมันจะลีนมากๆเลยก็คือมีแต่โปรตีนแทบจะไม่มีไขมันหรือว่าสารอาหารอื่นๆเลยดังนั้นถ้าจะกินเนื้อกระต่ายเป็นเนื้อสัตว์เพียงอย่างเดียวเพื่อที่จะมีชีวิตรอดนั้นก็จะไม่ได้ค่ะเพราะว่ามันจะมีผลอันตรายต่อเรานั่นก็คือโปรตีน poisoning หรือมีชื่อเล่นก็คือ rapid starvation หรือภาษาไทยก็คือความเป็นพิษของโปรตีนซึ่งเป็นอาการขาดสารอาหารชนิดหนึ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคนเราขาดสารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตและไขมันเป็นระยะเวลานานเกินไปเมื่อเราอยู่ในสภาวะโปรตีนเป็นพิษเราก็จะมีอาการคลื่นไส้เวียนหัวอ่อนเพลียความดันเลือดต่ำหัวใจเต้นช้าและก็อาจจะเสียชีวิตได้ในที่สุดค่ะด้วยอาการไตวายเพราะว่าร่างกายเราไม่สามารถจัดการกับโปรตีนที่กินเข้าไปได้ค่ะเทรดนี่เราไม่ได้กำลังพูดว่ากินเนื้อกระต่ายแล้วจะตายนะคะเพราะเราเองก็เคยกินเหมือนกันค่ะเนื้อกระต่ายกระป๋องที่ฝรั่งเศสค่ะโอ้โหอร่อยด้วยแต่แค่หมายถึงว่าสมมติว่าถ้าเราอยู่กลางป่าเนี่ยแล้วเรากำลังจะอดตายนะเวลานั้นการกินเนื้อกระต่ายเพียงอย่างเดียวมันจะไม่ได้ทำให้เราอยู่รอดได้แต่จะทำให้เราตายแทนเพราะสารอาหารไม่พอค่ะลำดับที่ 2 ค้างคาวหลายคนอาจจะรู้แล้วนะคะว่าไอ้เจ้านกมีหูหนูมีปีกเนี่ยมันเต็มไปด้วยเชื้อโรคมากมายไม่ว่าจะเป็นไวรัสอีโบลาไวรัสมาร์เบิร์กและโรคอื่นๆที่สามารถแพร่จากสัตว์สู่คนได้และใช่แล้วค่ะนั่นคือสาเหตุว่าทำไมมนุษย์ถึงไม่ควรกินค้างคาวไม่ควรไปอยู่ใกล้หรือว่าทำอะไรที่พวกมันจะสามารถกัดหรือว่าข่วนเราได้ด้วยค่ะเพื่อความปลอดภัยของพวกเราทุกคนค่ะลำดับที่ 3 เนื้อแมวไอ้บ้าฉันเป็นทาสแมวฉันกินแมวไม่ลงอยู่แล้วแต่ว่าการเป็นทาสแมวนั้นไม่ใช่เหตุผลว่าทำไมเราไม่ควรกินแมวค่ะเหตุผลจริงๆก็คือแมวนั้นเป็นโฮสต์ของโรค Toxoplasmosis และโรคนี้มันสามารถแพร่มาสู่คนได้ซึ่งโรคนี้ก็จะเกิดมาจากเชื้อโปรโตซัวชนิดหนึ่งที่ชื่อว่า Toxoplasma gondii
และโรคนี้ก็สามารถแพร่ในสัตว์ได้หลายชนิดอย่างเช่นนกหนูไก่หมูม้าแพะเป็นต้นนะคะซึ่งถ้าหากติดในสัตว์ก็จะทำให้สัตว์แท้งได้และถ้าหากว่าติดต่อมาสู่คนเนี่ยนอกจากโอกาสในการแท้งแล้วถ้าเด็กรอดและเกิดออกมาก็อาจจะมีความผิดปกติทางระบบประสาทได้เพราะฉะนั้นปล่อยให้น้องแมวทำตัวน่ารักน่าเอ็นดูต่อไปแหละดีแล้วค่ะลำดับที่ 4 กระรอกดิบเช่นเดียวกับกระต่ายนะคะถ้าสมมติว่าเราหลงป่าและเราต้องการจะมีชีวิตรอดเนี่ยเราสามารถจับกระรอกมาต้มยำทำแกงกินได้เพื่อเอาตัวรอดได้ในระยะเวลาสั้นๆค่ะแต่ว่ากระรอกนั้นไม่ใช่อาหารที่จะทำให้เรามีชีวิตต่อในระยะยาวได้เพราะว่ากระรอกนั้นมีขนาดเล็กมากและเนื้อกระรอกก็จะไม่ได้ให้สารอาหารหรือว่าพลังงานมากมายเพราะว่าพวกมันก็กินอยู่แค่ถั่วกับเบอร์รี่เนาะนอกจากนี้กระรอกเป็นสัตว์จำพวกเดียวกับหนูซึ่งแปลว่ามันมีแบคทีเรียและปรสิตอยู่ค่อนข้างมากซึ่งถ้ากินดิบเนี่ยแน่นอนคุณจะต้องล้มป่วยแน่ๆแต่ถ้ากินสุกก็โอเคอาจจะได้แต่ก็ไม่ใช่อะไรที่แนะนำอยู่ดีนะคะเว้นแต่ว่าจะไม่มีตัวเลือกอื่นแล้วอีกอย่างเนื้อของกระรอกนะคะมีโปรตีนพรีซึ่งเป็นโปรตีนขนาดเล็กที่ไม่ละลายน้ำทนทั้งความร้อนความเย็นทนทั้งความแห้งและแสง UV ทนต่อการย่อยสลายโดยเอนไซม์โอ้ยมันจะทนอะไรขนาดนั้นแต่เอาเป็นว่ามันสามารถทำให้เกิดโรคสมองอักเสบได้ค่ะนอกจากที่ได้พูดไปแล้วนะคะจริงๆยังมีสัตว์อีกหลากหลายชนิดที่มนุษย์ไม่สามารถกินได้ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นสัตว์มีพิษอย่างเช่น 1. ปลาปักเป้าทุกคนรู้หรือไม่คะว่าเลือดตับและก็จมูกของปลาปักเป้านั้นมีพิษถ้าเราได้รับพิษเข้าไปแม้จะแค่เล็กน้อยอย่างเช่นปริมาณ28มิลลิกรัมแค่นี้ก็ทำให้เราอาการหนักกันได้แล้วค่ะลำดับที่ 2 ปลาสากใหญ่ปลาชนิดนี้คนส่วนมากมักจะหลีกเลี่ยงกันอยู่แล้วเพราะว่าความโหดร้ายของมันนะเนาะแต่ว่าบางคนก็หาทำเอามากินค่ะโดยหารู้ไหมว่าเนื้อของมันมีพิษต่อมนุษย์ลำดับที่ 3 ปลาวัวเช่นเดียวกับปลาสากใหญ่ค่ะเนื้อของปลาวัวนั้นมีพิษต่อมนุษย์ลำดับที่ 4 ปลาไหลบางคนอาจจะนึกถึงซูชิกันแล้วซึ่งใช่ค่ะจริงๆมันกินได้แต่ว่ากรรมวิธีในการปรุงจะต้องมีการทำอย่างระมัดระวังมากๆเลยนั่นก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ราคาของปลาไหลนั้นค่อนข้างสูงกว่าอาหารจานอื่นๆเพราะว่าเลือดของปลาไหลนั้นมีพิษซึ่งอาจทำให้เรามีอาการกล้ามเนื้อหดเกร็งและต้องกลับบ้านเก่ากันได้เลยถ้าหากกินเข้าไปดิบๆเพราะฉะนั้นครั้งต่อไปถ้าเพื่อนๆเกิดจะต้องไปติดเกาะอะไรที่ไหนถ้าหากจับปลาไหลได้ก็เลี่ยงที่จะกินมันดีกว่านะคะเอาจริงๆยังมีอีกมากมายหลายชนิดเลยนะคะทั้งบนบกแล้วก็ในน้ำอย่างพวกกบมีพิษคางคกปลาดาวงูเสือซึ่งงูเสือเนี่ยมันกินคางคกเข้าไปไม่พอนะคะมันยังจะเก็บพิษคางคกไว้ที่ผิวตัวเองได้อีกโอ้ my god นี่มันอะไรกันเนี่ยมนุษย์เรามันจะไม่มีพิษส่งแบบสัตว์อื่นๆเลยเหรอลืมไปมนุษย์เรานะคะมีสมองที่คิดประดิษฐ์อาวุธต่างๆได้นี่นาและใช่ค่ะจีก็มีสมองนะคะเผื่อเพื่อนๆที่หลงมาฟังแล้วเพิ่งรู้จะเล่นตัวเองทำไมเนี่ยและนอกจากว่าชนิดที่ว่ากินได้หรือกินไม่ได้แล้วในร่างกายของสัตว์ที่มนุษย์กินเป็นปกติอย่างเช่นหมูวัวอะไรเงี้ยมันมีส่วนไหนที่มนุษย์กินไม่ได้อยู่หรือเปล่านะเราสงสัยค่ะก็เลยไปหามาคร่าวๆเป็นเนื้อหาเสริมในคลิปนี้เลยซึ่งบางอันมันก็อาจจะ obvious อยู่แล้วว่ามันกินไม่ได้ซึ่งได้แก่หนังขนเขาฟันเลือดในที่นี้คือเลือดแบบเลือดกินสดๆเลยนะคะเพราะว่าถ้าเป็นต้มเลือดหมูเราก็ชอบเหมือนกันค่ะไขมันกระดูกเอ็นมูลสัตว์มูลสัตว์ like I wouldn't know และต่อมต่างๆเป็นต้นค่ะถ้ามีสัตว์ชนิดไหนที่เรายังไม่ได้พูดถึงในคลิปนี้ก็สามารถเพิ่มเติมมาได้ในคอมเมนต์เลยนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และก็กดแชร์เพื่อนๆดูและถ้าอยากติดตามคอนเทนต์แบบนี้ต่อไปก็กด subscribe เพื่อมาหาคำตอบเรื่องอื่นๆไปด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ